วัสดีครับพ่อกับผมที่นุ้ยสาดินดีอีกแล้วครับเมื่อนี้มาพ่อกับบรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับบรรยากาศเขาเขียวแล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คืออาหารแซ่บๆครับเมื่อนี้ผมมีเมนูเด็ดมาฝากครับคอยติดตามกันครับว่าสิเป็นเมนูหยังนะครับเป็นเมนูย่างหมูสามสั้นใส่ใบตองครับเอาใบตองห่อหมูสามสั้นแล้วเขาเอามาย่างครับกินมันจะได้หอมแล้วก็นุ่มขึ้นมาแบบโอ้โหสุดยอดแบบนี้เลยครับได้เตรียมหมูสามสั้นไว้แล้วครับเครื่องปรุงเขาก็บ่มีอหย่างหลายมากมายที่ยุ่งยากไปหลายขั้นตอนครับก็มีนี่ครับกระเทียมใบมะกรูดครับผมตำมาเรียบร้อยแล้วครับเขาก็ใส่ลงไปเลยครับนี่ใส่กระเทียมกับใบมะกรูดครับสูตรผมที่นู่นอีสานอินดี้ครับอยู่กลางตรงไหนตรงนั้นครับมี2 อย่างนี่ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับขยำให้มันเข้ากันครับเมนูอยู่ตรงนั้นครับผมมีอย่างที่ยุ่งยากไปกว่านี้อีกแล้วครับง่ายๆครับเตรียมใบตองมาห่อแล้วก็ใส่ไม้หีบย่างไฟเตาถ่านอ่อนๆชมบรรยากาศเขาเขียวไปเรื่อยๆแล้วก็ทะเลาะมากินของแซ่บๆเลยครับไม้หีบครับเอาใบตองห้องไม้หีบแบบนี้เอาหมู3 สั้นใส่ได้ครับแล้วก็เอาใบตองปกอีกเท่านึงครับนี่ปกนานๆได้จากน้อยแต่ไม่ได้ใหม่มันหลายเลยครับมันหมู3 สั้นหลายเอาใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปย่างเลยครับย่างไฟเตาถ่านอ่อนๆครับอยู่กลางตรงนาครับผมเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับระหว่างที่เขาล้อย่างหมู3 สั้นอยู่เขากับมาเฮ็ดน้ำจิ้มไว้ล้อครับน้ำจิ้มแจ่วสูตรบักนาวครับมาซอยหอมก่อนบักนาวครับบักนาวนี่เขาก็ใส่พริกป่นลงไปครับนี่น้ำจิ้มแจ่วเขาครับใส่พริกป่นข้าวคั่วครับน้ำปลาครับ น
นัวครับของแซ่บฉบับช้ำกลางทุ่งครับเดี๋ยวบางนาวครับน้ำจิ้มหมูนี่ก็ต้องออกเปรี้ยวๆนะอย่างน้อยมันจังสีแซ่บหนาวจากน้อยนึงเปรี้ยวใส่หอมลงไปมันสิเพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาอีกทันทีเลยครับแซ่บครับน้ำจิ้มแจ่วครับจิ้มหมู3 สั้นหมูของเขากลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งครับนี่เป็นบรรยากาศดีๆกับผมที่นุ้ยอีสานดีๆครับย่างหมู3 สั้นอยู่กลางทุ่งนาครับบรรยากาศเขาเขียวสุดยอดมีความสุขครับเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวกะหมู3 สั้นเขาก็สิสุกแล้วเดี๋ยวมากินน้ำกันครับหมูเริ่มเหลืองแล้วครับหมูของเขาก็น่าที่สุกแล้วครับนี่ซอยเลยครับบัดนี้ครับนี่หมูของเขาสุกแล้วครับแกะเบิ้งบัดนี้โอ้เนื้อดีครับสีสันสวยงามครับนี่ครับโอ้โอ้ฮอนฮอนสุดยอดครับหอมเหลืองนุ่มมันจิ้มแจ่วสูตรบักนาวแบบนี้ต้องเครื่องดื่มเย็น
ว้าว สุดยอดโอ้มันครับว้าโอ้น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วครับสุดยอดอืมหวานนุ่มไม่ดีครับจิ้มน้ำจิ้มแจ่วสูตรบักนาวตามด้วยผักหอมสุดยอดครับสะใจครับแซ่บครับโอ้แซ่บแปรไตนี่เป็นอาหารแซ่บๆแล้วกับบรรยากาศท้องทุ่งนาออกซิเจนเต็มร้อยครับพอกันไหมในคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนนะครับสวัสดีครับ